천국은 누구의 것이냐라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누도록 하겠습니다. วันนี้เราจะแบ่งปันหัวข้อคำเทศนานี้นะคะก็คือแผ่นดินสวรรค์เป็นของใคร 여러분 제목에서 답을 얻으시기 ขอ 바랍니다. ให้ทุกท่านนะคะได้รับคำตอบตั้งแต่หัวข้อ 천국은 누구의 것이냐? ว่าแผ่นดินสวรรค์นั้นเป็นของใคร 이 얘기는 뭐지요? คำพูดนี้หมายความว่า 천국에 있다는 หมายความ 거잖아요. ว่ามีแผ่นดินสวรรค์อยู่จริง 천국에 있다는 ๆ มี 거예요. แผ่นดินสวรรค์อยู่จริง 그 이 천국은 누구의 것이냐? ๆ แล้วแผ่นดินสวรรค์นี้จะเป็นของใคร 여러분 오전에 말씀드렸어요. 천국에 없는 것이 뭐냐? เมื่อเช้าได้พูดไปแล้วนะคะพูดถึงสิ่งที่สวรรค์ไม่มีสวรรค์ไม่มีอะไรค่ะ 선택이 없어야 돼요. ไม่มีการเลือก 아라비아 숫자가 없어야 돼요. แล้วก็ไม่มีเลขอาราบิก 성이 없어야 돼요. แล้วก็ไม่มีนามสกุล 그렇잖아요, 여러분. 우리가 늘 선택해야 되잖아요. เพราะมันถูกต้องแล้วไม่งั้นเราจะต้องเลือกอยู่ตลอดเวลา 그 이 땅에서는 늘 숫자 싸움이라니까요. เพราะในโลกใบนี้เราก็สู้แข่งกันเพื่อตัวเลขนี่แหละ 너 얼마나 가졌어? แล้วเรามีมากเท่าไหร่ 그 숫자로 얘기하잖아요, 숫자로. มักจะพูดกันถึงตัวเลขว่ามีมากมีน้อยเท่าไหร่ 그다음에 성은 뭐죠? แล้วนามสกุลล่ะคืออะไร 가족을 사랑하는 건 좋은 การ 거예요. ที่เรารักครอบครัวเป็นสิ่งที่ดี 가족들끼리 화목하게 사는 건 좋은 การ 거예요. ที่เราปองดองสนิทกับคนที่เป็นญาติพี่น้องกันมันเป็นสิ่งที่ดี 근데 자기 가족만 사랑하는 거는 แต่การที่รักแค่ครอบครัวตัวเอง 나중에 한계가 오게 돼 있는 ภาย 거예요. หลังเราจะเจอกับข้อจำกัด 이런 것들이 없어야 되는데요. นั้นสิ่งเหล่านี้จะไม่มี 그럼 이 땅에서 천국처럼 누리기 위해서는 그럼 어떻게 해야 되는 거예요? แล้วถ้าเราต้องการที่จะชื่นชมยินดีในแผ่นดินโลกใบนี้เหมือนกับที่เราอยู่บนแผ่นดินสวรรค์เราจะต้องทำยังไง 여러분 내가 선택한다는 게 쉬운 게 การ 아니잖아요. ที่เราจะต้องเลือกบางสิ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายถูกไหม 내 선택이 맞다 틀리다고 장담할 수가 แล้วเราก็ 없잖아요. ไม่สามารถรับประกันได้ด้วยว่าเมื่อเราเลือกไปแล้วสิ่งนั้นมันจะถูกหรือมันจะผิด 근데 이 선택을 맡길 수가 있다? แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถมอบการเลือกนี้ไว้ได้ 맡길 자가 있다? มีผู้ที่เราสามารถมอบการเลือกของเราไว้ให้ได้ 그것도 선택을 할 때 그 능력 있는 자가 그걸 맡아준다? เราสามารถมอบการเลือกของเราให้กับผู้ที่มีฤทธานุภาพในการเลือกนั้น 그럼 이 땅에서 นั่นก็ 천국이지요. แปลว่าแผ่นดินโลกนี่แหละคือแผ่นดินสวรรค์แล้ว 숫자? จำนวนหรือ 여러분들이 ตัว 숫자에 เลข 매이지 않고 여기서 자유할 수 있다? ถ้าเราสามารถมีอิสรภาพออกมาจากตัวเลขเหล่านั้นได้ 내가 부족한 분 부족하면 부족한 대로 인정하고 เป็นการยอมรับว่าถึงแม้เราจะขัดสนก็ยอมรับตามนั้น 거기서부터 새롭게 생각할 수 있고 시작할 수 있다? แล้วณจุดนั้นเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ สามารถกลับมาคิดใหม่ได้ 그게 천국이라니까요. ที่แบบนั้นแหละคือแผ่นดินสวรรค์ 천국은 아니지만 천국처럼 누리는 อาจจะ 거지요. ไม่ใช่แผ่นดินสวรรค์แต่เราจะสามารถชื่นชมยินดีอย่างกับที่เราอยู่บนแผ่นดินสวรรค์ได้ 가족 사랑하는 거 좋지만 이 가족을 뛰어넘을 수 있어야죠. 뛰어넘어. การที่เรารักครอบครัวเป็นสิ่งที่ดี แต่เราจะต้องก้าวข้ามการรักครอบครัวนี้ไปอีก 나를 넘어서 우리 가족을 위해서, มากกว่าตัวเราทำเพื่อครอบครัว 우리 가족을 넘어서 우리 이웃을 위해서. มากกว่าครอบครัวของเราทำเพื่อเพื่อนบ้าน 그럼 여러분 ถ้าเป็นอย่างนั้น 100% 천국은 아니지만 이렇게 될 때 천국처럼 사는 ที่นั่น 거라니까요. อาจจะไม่ใช่แผ่นดินสวรรค์นะคะแต่ณที่นั่นเนี่ยเราจะสามารถชื่นชมยินดีได้อย่างกับที่เราอยู่บนแผ่นดินสวรรค์แน่นอน 그러면서요, 여러분 우리는요 ฉะนั้นพวกเรา 역사 앞에 서는 พวก 거예요. เราล้วนยืนอยู่ต่อหน้าประวัติศาสตร์ 이 땅에 여러분 บนโลกนี้ทุกท่าน 교회 역사가 있어요. 교회 มัน 역사가. จะมีประวัติศาสตร์ที่เป็นประวัติศาสตร์ของคริสตจักร 이 땅에 세상의 역사는 대로 흘러요. ในโลกใบนี้ค่ะถูกขับเคลื่อนแล้วก็ไหลไปตามประวัติศาสตร์ 세상은 지금까지 흘러온 역사가 있고 지금 흘러오고 있는 역사가 있고 앞으로 흘러갈 역사가 있다니까요. ในโลกปัจจุบันนะคะมีทั้งประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแล้ว มีทั้งประวัติศาสตร์ที่กำลังดำเนินอยู่ แล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต 여러분들이 원튼 원치 않든 여러분들은 역사 속에 있어요. ไม่ว่าเราจะต้องการหรือไม่ แต่เราทุกคนล้วนอยู่ในประวัติศาสตร์แล้ว 근데 그 역사의 시작이 역사의 흐름이 교회의 역사를 따라서 แต่ 간다니까요. ในเรื่องของประวัติศาสตร์นะคะไม่ว่าจะเป็นกระแสหรือประวัติศาสตร์นี้ล้วนอยู่ในประวัติศาสตร์ของคริสตจักรหมดเลย 왜냐? เพราะอะไร 세상 가운데 교회가 있는 게 아니라 เพราะว่าโลกไม่ได้คริสตจักรไม่ได้อยู่ในโลก 세상이 교회 안에 있는 แต่โลก 거예요. ต่างหากที่อยู่ในคริสตจักร 세상 가운데서 하나님이 구별시킨 게 เพราะ 교회라니까요. คริสตจักรเป็นสถานที่ที่พระเจ้าแยกให้แตกต่างจากโลก 여러분 세상 사람들은 안 믿어도 여러분들은 믿어야지요. คนในโลกเขาไม่เชื่อ แต่อย่างน้อยพวกเราต้องเชื่อ 그래서 여러분이 ฉะนั้นทุกท่าน 교회를 무시하면 안 돼요. ท่านดูถูกคริสตจักรไม่ได้ 여러분들의 삶의 중심이 교회 속에 있어야 되는 ใน 거예요. การดำเนินชีวิตของท่านจะต้องมีศูนย์กลางอยู่ที่คริสตจักร 그 증거가 뭐냐? หลักฐานคืออะไร 여러분들 개인이 คือ 교회예요. ท่านส่วนตัวนั่นแหละคือคริสตจักร 여러분들 개인이 교회 역사를 써내려가는 นั่น 거예요. แหละคือคริสตจักรคริสตจักรกำลังถูกเขียนถูกบันทึกเอาไว้ 여러분 개인이
교회가 돼서 여러분들의 개인의 역사를 써가고 ส่วนตัวของท่านต้องเป็นคริสตจักรและส่วนตัวของท่านต้องมีการเขียนประวัติศาสตร์ 우리가 이렇게 같이 모여서 แล้วเมื่อเรามารวมตัวกัน 우리가 섬기는 교회의 역사를 써내려가는 ประวัติศาสตร์ 거예요. ของคริสตจักรที่เรากำลังรับใช้อยู่ให้เรามาเขียนด้วยกัน 그걸 어떻게 하느냐? แล้วเราจะทำยังไง 믿음을 갖고 하는 거예요. 믿음을 ให้เราทำโดย 갖고. ความเชื่อ 교회는 믿는 거예요. คริสตจักรคือเรื่องของความเชื่อ 세상은 이해하는 거고 교회는 믿는 โล 거예요. กคือเรื่องของความเข้าใจ แต่คริสตจักรคือเรื่องของความเชื่อ 세상은 여러분들이 살아가면서 믿을 게 없어요. 다 이해해야지. ในเรื่องทุกอย่างที่เป็นเรื่องของโลกไม่มีอะไรที่เราจะต้องเชื่อค่ะมีแค่เรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจเท่านั้น 반대로 교회는 แต่กลับกันในคริสตจักร 이해하는 게 아니라 믿어야 되는 ไม่ 거예요. ใช่เรื่องที่เราจะมาเข้าใจ แต่เป็นการที่เราจะต้องเชื่อ 그때 여러분들이 그 믿음 때문에 여러분들의 각오가 변화되는 거예요. แล้วเพราะเรามีความเชื่อนี่แหละอดีตของเราจะถูกเปลี่ยน 변화가 돼야 จะ 된다니까요. ต้องถูกเปลี่ยนค่ะจะต้องเปลี่ยน 변화가 돼야 여러분들한테 기회가 ต้อง 있어요. มีการเปลี่ยนแปลงสำหรับเราถึงจะเป็นโอกาส 여러분 변화를 바뀌어야 ต้องเปลี่ยนนะคะเปลี่ยน 기회가 와요. โอกาสมันถึงจะเข้ามา อาเมน 여러분들이 변하지 않으니까 แต่เพราะเราไม่ยอมเปลี่ยน 바뀌지 않으니까 기회가 안 오는 เพราะเรา 거예요. ไม่มีการเปลี่ยนแปลงโอกาสก็เลยไม่มาถึงเราสักที 여러분 옛날에 안 믿었다가 믿으니까 각오가 변화가 된 거잖아요. เมื่อก่อนเราไม่เชื่อ แต่ตอนนี้เราเชื่อเพราะเราเชื่ออดีตของเราถึงถูกเปลี่ยน 과거 여러분들은 세상 사람들이었잖아요. อดีตของเราก็คือคนของโลก 과거 여러분들은 우상 섬기면서 사단에 속한 자였었잖아요. อดีตของเราเป็นคนที่อยู่ในสังกัดของซาตานแล้วก็อยู่ท่ามกลางโลกถูกซาตานล่อลวง 근데 어떻게 하나님 자녀로 바뀌었어요? แล้วเราเปลี่ยนมาเป็นลูกของพระเจ้าได้ยังไง 믿으니까 เพราะเราเชื่อ 그 믿음이 여러분들을 변화시켜서 기회가 온 และเพ 거잖아요. ราะความเชื่อเปลี่ยนแปลงเราโอกาสถึงมาถึงเรา 그게 사실이면 แล้วถ้าเกิดว่านี่คือความจริง 여러분의 과거가 변화된 사실이 믿어지고 ถ้าเราเชื่อในอดีตของเราที่เปลี่ยนแปลงแล้ว 그 증거로 여러분들이 오늘 평안함이 찾아오면 หลักฐานในวันนี้ก็คือเราจะพบกับสันติสุข 그게 여러분 곧 미래에 남겨질 여러분들의 역사가 되는 거예요. แล้วเมื่อเรามีสันติสุขสิ่งเหล่านี้จะหลงเหลือเป็นประวัติศาสตร์ให้กับเราในอนาคต 그럴 때요. 교회를 알고 여러분들이 믿음이 있으면 이제 뭐가 되느냐? 기도예요, 기도. ถ้าสมมติว่าเรารู้จักคริสตจักรแล้วเรามีความเชื่อแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคืออะไรคือการอธิษฐาน 기도 속에서 뭐가 발견되느냐? ภายในการอธิษฐานเราจะค้นพบอะไร 내가 살아난 증거가 기도예요, เรา 여러분. จะค้นพบว่าสิ่งที่ทำให้เรากลับมามีชีวิตได้ก็คือการอธิษฐาน 여러분이 진짜 내가 기도 속에 있다? ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในการอธิษฐานจริง 여러분들이 살아났다는 ๆนั่นคือห 증거라니까요. ลักฐานที่บอกว่าเรากลับมามีชีวิตแล้ว 여러분 기도가 안 된다? ถ้าเกิดว่าเราอธิษฐานไม่ได้ 여러분들 죽어 있는 นั่นแปลว่านั่น 상태예요. คือสภาพของเราที่กำลังตายอยู่ 내가 기도 속에 들어가 있고 기도 속에 있는 자가 살아난 거라니까요. คนที่เข้าไปอยู่ในการอธิษฐานคนที่สามารถอธิษฐานได้คนเหล่านั้นแหละคือคนที่มีชีวิต 그 내가 기도 속에 있다는 그 살아있는 증거가 뭘로 나타나느냐? แล้วอะไรคือหลักฐานที่บอกว่าเรามีชีวิตแล้ว อะไรคือหลักฐานที่บอกว่าเราอยู่ในการอธิษฐาน 나 때문에 다른 사람이 살아나는 증인이 되는 거야. ก็คือเราจะได้กลายเป็นพยานที่ผ่านทางเรานี่แหละผู้คนอีกมากมายจะกลับมามีชีวิต 여러분 증거가 있어야 증인이 ต้อง 되지요. มีหลักฐานพยานเราถึงจะเป็นพยานได้ 내가 살아난 증거가 ต้องมีหลักฐานที่บอกว่าเรามีชีวิตแล้ว 다른 사람을 살리는 증인으로 바뀌는 เราถึง 거예요. ถูกเปลี่ยนให้เป็นพยานที่จะกอบกู้ชีวิตของผู้อื่น 그럴 때 우리한테 맡기는 영광의 역사가 일어난다 이거야. แล้วเวลานั้นแหละค่ะประวัติศาสตร์แห่งพระสิริหรือแห่งเกียรติของพระเจ้า จะเกิดขึ้นกับเราท่ามกลางรุ่นหลังของเราที่เราจะช่วยให้เขากลับมามีชีวิตได้ 최소한 이 정도를 이해한 사람이 얘기할 수 있는 게 อย่างน้อย 천국이에요. ต้องเข้าใจแบบนี้มาก่อน เราถึงจะมาพูดกันต่อได้ถึงเรื่องของแผ่นดินสวรรค์ 이 교회를 모르고 믿음과 기도를 모르는데 천국이 이해가 되겠습니까? ถ้าเรายังไม่เข้าใจว่าคริสตจักรคืออะไรไม่มีความเชื่อการอธิษฐานคืออะไรก็ไม่รู้แล้วมาพูดถึงเรื่องแผ่นดินสวรรค์เนี่ยเราจะเข้าใจได้ไหม 최소한의 여러분들이 อย่าง 이 น้อย 역사를 알고 이 역사의 흐름 속에 있고 이 역사를 따라가는 사람만이 천국에 대해서 이야기할 수 있는 거예요. เราจะพูดเรื่องแผ่นดินสวรรค์ได้กับคนที่อย่างน้อยเนี่ยอยู่ในประวัติศาสตร์เข้าใจประวัติศาสตร์รู้ว่าประวัติศาสตร์จะเกิดขึ้นยังไงคนแบบนี้แหละถึงจะเข้าใจเรื่องแผ่นดินสวรรค์ 우리가 천국을 가지고 얘기할 수 있다. 이게 얼마나 높은 수준이에요. แล้วการที่เราเอาเรื่องแผ่นดินสวรรค์เนี่ยมาพูดคุยกันได้มันเป็นระดับที่มันสูงแค่ไหน 이게 보통 사람이 얘기할 수 있는 얘기입니까? นี่เป็นเรื่องที่คนทั่วไปสามารถเอามาพูดได้ไหม 아니 천국은 글자 그대로 최고로 높은 คำ 곳이에요. ว่าแผ่นดินสวรรค์ตามตัวอักษรเลยก็คือที่ที่อยู่สูงที่สุด 배옥 빌딩보다도 더 높아요. สูงกว่าตึก100 ชั้นอีก
내가 배역 빌딩 그 주인 동생한테 복음을 전한 적이 있었다니까. อาจารย์เคยประกาศนะคะกับคนที่เป็นเจ้าของตึกใบหยก 그랬더니 그 동생이 뭐라고 얘기하느냐. เป็นน้องนะคะก็คือน้องของเจ้าของใบหยกแล้วตอนนั้นเขาบอกอาจารย์ว่ายังไง 자기가 천국에서 가장 가까운 곳에서 사네요 그러더라고. เขาบอกว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ใกล้กับแผ่นดินสวรรค์ที่สุด 맞지요? 육신적으로 봤을 แน่นอน 때는 ถ้าฝ่ายเนื้อหนังถูก 86층인가 87층에 있으니까 86 87 ชั้นประมาณนั้นนะคะที่ตึกใบหยก 여러분 우리가 천국에 대해서 얘기할 수 있다는 것 자체만 해도 감사한 ดังนั้นการที่ 거예요. เราสามารถพูดเรื่องของแผ่นดินสวรรค์ได้แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเราจะต้องขอบพระคุณพระเจ้าแล้ว 분명한 사실은 แต่ความจริงที่แน่แท้คือ 지옥과 천국의 중간은 없다는 사실이에요. ไม่มีค่ะที่อยู่ตรงกลางระหว่างสวรรค์และนรกไม่มี 이 땅은 ในโลกนี้ 그리스도인과 그리스도인이 아닌 사람밖에 없어요. มีเพียงแค่คริสเตียนหรือคนของพระคริสต์กับคนที่ไม่ใช่คริสเตียนไม่ใช่คนของพระคริสต์แค่นั้นเลย 그 중간은 없어요. ไม่มีตรงกลาง 그 중간이 있다고 하는 사람은 바보들이에요. คนที่บอกว่ามีตรงกลางคนเหล่านั้นคือกลุ่มคนที่โง่เขา 무지 알지 못하는 제 가운데 있는 เป็นคน 거예요. ที่อยู่ท่ามกลางบาปแห่งการไม่รู้นั่นเอง 근데 오늘 성경은요. นั้นในวันนี้นะคะพระคัมภีร์ 천국은 어린아이의 것이라 했어요. 어린아이. ได้บอกเอาไว้ว่าแผ่นดินสวรรค์นั้นเป็นของเด็กเหล่านี้คือเด็กเล็กนั่นเอง 여러분 어린아이의 특징이 뭐죠? ลักษณะของเด็กๆเป็นยังไงคะทุกท่าน 어른의 손에 이끌려오는 거예요. เด็กๆนะคะเป็นกลุ่มคนที่ถูกผู้ใหญ่นะคะพามาด้วยมือของผู้ใหญ่ 아빠 엄마가 교회 다닌다? อย่างเช่น พ่อแม่มาคริสตจักรอยู่แล้ว 아이들 알지도 못하는데 아빠 엄마가 끌고 가면 가요. เด็กเนี่ยยังไม่รู้อะไรหรอกแต่เขาจะมาโดยการที่พ่อแม่เนี่ยพามา 어린아이니까 가는 거라니까요. เพราะเขายังเป็นเด็กเล็กค่ะเขาถึงมา 어른 되면 자기가 어른 나이 먹은 어른이 자기 아버지가 끌고 간다고 해서 가겠어요? ถ้าเกิดว่าเขาเป็นเด็กที่โตแล้ว พ่อพามาจูงมาคิดว่าเขาจะมาไหม 순종이에요. 순종. 손에 이끌려 가는 사람, 순종하는 사람이 가는 곳이 천국이에요. การที่นำมาพามาจูงมือมาแล้วก็มาตามนั้นคือความใสซื่อค่ะคือความบริสุทธิ์นั้นแผ่นดินสวรรค์เป็นของคนเหล่านี้นั่นเอง 일반적으로 세상의 어른들은요 어린 아이들을 용납하지 않아요. แล้วโดยผู้ใหญ่ในโลกนะคะผู้ใหญ่ทั่วไปส่วนใหญ่จะไม่ยอมรับเด็กเล็กๆเหล่านี้ 여러분 우리 한국에서 이렇게 막 무슨 시장이 열려가지고 막 무슨 행사 같은 걸 하면 อย่างที่เกาหลีนะคะถ้าสมมติว่ามีกิจกรรมอะไรสักอย่างที่ผู้ใหญ่จัดขึ้น อย่างเป็นตลาดหรืออะไรเงี้ยที่ผู้ใหญ่จัดขึ้น 옛날에 어른들이 공통적으로 하는 말이 있었어요. อันนี้มันจะเป็นคำพูดที่มีในสมัยก่อนนะคะที่ผู้ใหญ่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกัน 어린 아이들은 가라고. เวลาที่มีงานเขาก็จะไล่เด็กไปบอกว่าเด็กๆเนี่ยให้ออกไป 여러분 어린 아이를 가장 인정을 많이 해주는 곳이 어디냐? 교회인 งั้น 거예요. ที่ไหนที่ยอมรับเด็กมากที่สุดก็คือที่คริสตจักร 여러분 어린 아이들이 미래의 소망인데 เพราะอะไรเพราะว่าเด็กเหล่านี้แหละเป็นทั้งความหวังและอนาคต 그 아이들이 미래의 소망인데 그 아이들을 무시하면 됩니까? นั้นเราจะไปดูถูกเด็กเล็ก ๆ เหล่านี้ที่เป็นความหวังเป็นอนาคตได้ไหม 예수님은 이런 어린 아이를 안수해 주시기를 원하시는 นั้น 거예요. พระเยซูค่ะปรารถนาที่จะวางมือของพระองค์เนี่ยอวยพรแก่เด็กเล็ก ๆ เหล่านี้ 예수님으로부터 안수를 받는다. ถ้าเกิดว่าได้รับการวางมือจากพระเยซู 그게 천국에 갈 수 있는 นั่นแหละ 조건이라니까요. คือเงื่อนไขแห่งการไปสู่แผ่นดินสวรรค์ได้ 우리가 예수 믿어서 천국까지 다른 방법으로 천국 갈 수 있어요? นั้นที่เราไปแผ่นดินสวรรค์เพราะอะไรเพราะเราเชื่อในพระเยซูเราไม่ได้ไปแผ่นดินสวรรค์เพราะวิธีการอื่น 예수님이 안수하신다는 의미는 ความ 뭐예요? หมายของการที่พระเยซูวางมือนั้นหมายความว่ายังไง 예수님이 선택하신다는 หมายความว่า 거잖아요. พระเยซูเลือกแล้ว 예수님의 선택을 통해서만 우리는 천국 갈 수 เหมื 있다니까요. อนเราเหมือนกันพระเยซูต้องเลือกเราเพราะพระเยซูเลือกเราถึงจะสามารถไปแผ่นดินสวรรค์ได้ 만약에 다른 방법이 있다면 ถ้าเกิดว่ามันมีวิธีการอื่น 기독교는 존재할 이유가 없어요. คริสเตียนก็ไม่มีเหตุผลค่ะที่จะยังคงดำรงอยู่แบบนี้ 천국에 예수 말고 다른 방법으로 천국 갈 수 있다면 ถ้าเกิดว่าสามารถไปแผ่นดินสวรรค์ได้โดยวิธีการอื่น โดยไม่ต้องผ่านพระเยซู 여러분들은 여기 앉아 있는 게 가장 불쌍한 거예요. การที่พวกเรานั่งอยู่ที่นี่ยังคงนั่งอยู่นั่นแปลว่าเราเป็นคนที่น่าเวทนาที่สุด 네, 오직 예수를 통해서만 천국 가는 게 맞다면 แต่ถ้าเกิดว่าไปแผ่นดินสวรรค์ได้ผ่านทางพระเยซูผู้เดียวเท่านั้นจริง 이 말씀을 듣고 있는 자리에 있는 여러분들이 가장 행복한 거예요. ๆ การที่พวกเราที่ยังคงนั่งอยู่ที่นี่แล้วฟังพระวจนะอยู่เราจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุด 그래도 아멘 안 하네. ยังไม่อาเมนเลยนะ 행복하지 않으세요? มีความสุขไหม 행복해야 돼요, อา 여러분. เมนเราต้องมีความสุขนะคะทุกคน
근데 오늘 이 본문 중에 하나가 뭐냐면요. แล้วหนึ่งในพระวจนะวันนี้นะคะ 재물이 많은 청년이 예수님한테 나온 거예요. เป็นเรื่องราวของเศรษฐีหนุ่มที่มีทรัพย์สมบัติมากมายเขามาหาพระเยซู 재산이 많은 청년이. เป็นเศรษฐีหนุ่มนะคะที่มีสมบัติมากมาย 이 재산이 많은 재물이 많은 청년이 예수님 앞에 나와서 질문한 게 뭐냐? เขาคนนี้มาอยู่ต่อหน้าพระเยซูนะคะมาหาพระเยซูแล้วก็ถามกับพระเยซู 무슨 선한 일을 해야 영생을 얻을 수 있느냐 เขา 이거예요. ถามกับพระเยซูว่าเขาจะต้องทำความดีอะไรบ้างเขาถึงจะได้รับชีวิตนิรันดร์ 이 청년은요 อ่าคนนี้ 영생을 잘못 이해한 거예요. เขามีความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตนิรันดร์ที่ไม่ถูกต้อง 무슨 선한 일을 해야 우리가 영생을 얻을 수 있을까? เขาบอกว่าต้องทำความดีอะไรบ้างเขาถึงจะได้รับชีวิตนิรันดร์ 이 사람은 영생의 시작을 자기로부터 시작한 거예요. นั่นแปลว่าคนคนนี้เขารู้ว่าการที่เขาจะรับชีวิตนิรันดร์เนี่ยมันต้องเริ่มมาจากตัวเขาเอง 그러니까 예수님께서 뭐라고 말씀하셨죠? งั้นพระเยซูเลยตรัสกับเขาว่ายังไง 선한 이는 오직 한 분. งั้นผู้ที่เป็นผู้ที่ดีมีเพียงผู้เดียว 이 땅에 선하고 싶지만 선한 사람은 한 사람도 없어요. หมายความว่าโลกใบนี้ค่ะพยายามที่จะอยากเป็นคนดี แต่ไม่มีใครเลยที่เป็นคนดีได้ 이 땅에 선한 분은 한 하나님 한 분이기 때문에 내가 선할 수 있는 방법은 뭐냐? 그 하나님 안속 선 속으로 들어가는 거예요. ฉะนั้นในโลกใบนี้ค่ะมีผู้ดีแต่เพียงผู้เดียวก็คือพระเจ้าฉะนั้นวิธีการที่เราจะเป็นคนที่ดีได้คืออะไรคือการที่เราเข้าไปอยู่ในพระเจ้า 그러니까 예수님께서 질문이 틀린 거예요. ฉะนั้นคำถามที่เขาถามต่อพระเยซูคือคำถามที่ผิดแล้ว 질문이 틀리니까 เพราะว่าเขาถามผิด 틀린 말로 답을 주신 거예요. พระองค์ก็เลยให้คำตอบแบบผิดกับเขา 생명에 들어가려거든 ว่าเมื่อจะเข้าไปสู่ชีวิต 생명에 들어가는 방법은 딱 하나예요. 계명을 지키는 게 계명. ถ้าต้องการเข้าไปสู่ชีวิตก็ขอให้รักษาเนี่ยพระบัญญัติ 그럼 계명을 지킨다고 천국 갈 수 있고 계명을 다 지킬 수 있습니까? แล้วบอกว่ารักษาธรรมบัญญัติแล้วจะไปแผ่นดินสวรรค์ได้ไหมหรือสามารถรักษาธรรมบัญญัติได้ครบทุกข้อไหม 예수님이 알면서 생명에 들어가려거든 계명을 지키라는 거예요. จริงๆพระเยซูสงสารค่ะพระองค์ก็เลยตอบไปแบบนี้ว่างั้นให้ถือรักษาธรรมบัญญัติ 그랬더니 이 청년이 뭐라고 질문하냐? 계명이 그러면 어떤 계명을 얘기하는 거냐는 거예요. แล้วคนหนุ่มก็ถามกลับไปค่ะถ้าพูดถึงข้อบัญญัติเนี่ยพระบัญญัติเนี่ยข้อไหนบ้าง 계명은요? ธรรมบัญญัติ 얘기했죠. 613가지가 계명이라고. มีทั้งหมด613ข้อ 그걸 크게 두 가지로 나누면 하지 마라, 하라. ถ้าให้แบ่งนะคะที่เห็นหลักๆก็คือให้ทำกับอย่าทำ 근데 오늘 성경에 뭐라고 기록되어 있습니까? แต่ในพระคัมภีร์วันนี้บอกว่าอะไร 재물 많은 청년이 예수님한테 어느 계명입니까? 계명을 지켜야 되는 겁니까라고 물어보니까 พอคุณหนุ่มถามกับพระเยซูนะคะว่าคือข้อบัญญัติข้อไหนบ้างที่จะต้องให้รักษา 예수님께서 하지 마라. ก็เลยตรัสว่าห้าม 살인, 간음, 도둑, 거짓 증거하지 말라는 거예요. บอกว่าห้ามฆ่าคนห้ามล่วงประเวณีผัวเมียเขาห้ามลักทรัพย์ห้ามเป็นพยานเท็จ 여러분 우리가 하지 말라고 한 거 다 지키고 삽니까 여러분들이? งั้นเราล่ะถามตัวเองว่าเรากำลังใช้ชีวิตแบบไม่ทำในสิ่งเหล่านี้อยู่จริงๆหรือเปล่า 해라 한 건 뭐냐? แล้วต่อมาพระองค์บอกถึงสิ่งที่ให้ทำ 부모를 공경하고 내 이웃을 내 몸과 같이 사랑하라는 거예요. บอกว่าจงให้เกียรติบิดามารดาของตนและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง 이 계명을 다 지키지도 못하고 지킨다고 해도 우리가요 그걸로 구원받는 게 아니에요. ทั้งหมดนี้เราไม่สามารถทำได้ค่ะและถึงแม้ว่าเราจะทำได้ก็ไม่ใช่เงื่อนไขที่จะนำเราไปสู่ความรอด 그랬더니 마지막에 이 재물 많은 청년이 뭐라고 대답하죠? แล้วภายหลังค่ะชายหนุ่มคนเนี้ยเด็กหนุ่มคนเนี้ยเขาตอบว่าอะไร 자기는 다 지켰다는 거예요. เขาบอกว่าข้าพเจ้ารักษาข้อเหล่านั้นทุกข้ออยู่แล้ว 이 모든 것을 내가 다 지켰사오는데 무엇이 아직도 부족하냐는 เขา 거예요. บอกว่าเขารักษาข้อเหล่านี้ทุกข้ออยู่แล้ว แล้วตอนเนี้ยยังขาดอะไรอีกบ้าง 이 사람은 지킬 수도 있었겠지요. แน่นอนเขาสามารถรักษาได้สามารถทำตามได้ 그러니까 지키면서도 왜 예수님을 찾아온 이유가 뭐예요? แต่ถึงแม้ว่าเขาจะรักษาแล้วแต่ทำไมเขายังคงมาหาพระเยซูทำไม 다 지키지도 못했다는 증거고 지켰어도 한계를 느꼈다는 증거예요, หลักฐานก็ 여러분. คือจริงๆแล้วเขายังไม่สามารถรักษาได้หมด หรือไม่ก็ถึงแม้จะรักษาได้หมดแล้ว แต่เขาก็ยังรู้สึกขาดอยู่ดี 그랬더니 예수님이 뭐라고 말씀하시는 거예요? ฉะนั้นพระเยซูตรัสอะไรกับเขา 재물을 버리고 따르라는 거예요. พระเยซูตรัสกับเขาว่า ให้ทิ้งทรัพย์สินสิ่งของของท่านที่มีอยู่
여러분 천국은요 온전한 자들이 들어가는 게 아니라 เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์ทุกท่านไม่ใช่มีสำหรับคนที่ดีพร้อมที่จะเข้าไป 이 땅에 온전한 자가 없기 때문에 เพราะว่าโลกใบนี้จริงๆไม่มีอยู่แล้วคนที่ดีพร้อม 온전하고자 하는 마음을 갖고 있는 자들을 하나님은 천국으로 인도하시는 แต่ 거예요. คนที่อยากที่จะมีใจที่ดีพร้อมคนเหล่านั้นต่างหากที่พระเจ้าจะนำเขาเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ 자기 소유를 팔아서 โดยการที่เขาต้องขายหรือละทิ้งระดับของตัวเอง 가난한 자를 돕고 บอกว่าให้ทิ้งทรัพย์สมบัติของท่าน แล้วก็แจกจ่ายให้กับคนยากจน 예수를 따르는 자를 하나님은 천국으로 인도하시는 거예요. แล้วจงตามเรามา คนที่ติดตามพระเยซูคนเหล่านี้พระเจ้าจะนำเขาไปสู่แผ่นดินสวรรค์ 그랬더니 제자가 어떻게 이 재물 많은 청년이 어떻게 했죠? แล้วในเวลานั้นค่ะ ชายหนุ่มคนนี้เศรษฐีหนุ่มคนนี้เขาทำยังไง 이 말씀을 들으니까 그렇게 할 마음이 없거든요. เพราะจริงๆเขาฟังแล้วเขาไม่ได้มีใจที่จะทำแบบนั้น 그래서 근심하며 가니라 그랬어요. เขาก็เลยเป็นทุกข์ค่ะเป็นทุกข์และก็จากไป 그걸 보고 예수님께서 뭐라고 말씀하셨죠? ซึ่งต่อจากนั้นพระเยซูตรัสอะไร 부자가 천국 들어가는 거. เขาบอกว่าการที่คนร่ำรวยจะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ 여러분들이 잘 아는 낙타가 바늘구멍을 들어가는 거라 했어요. การที่คนร่ำรวยจะเข้าในสวรรค์ก็ยากนะคะเหมือนตัวอูฐจะลอดรูเข็มก็ยังง่ายกว่าคนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ 여러분 생각을 해보세요. ให้เราลองคิดตาม 큰 낙타가 อูฐตัวใหญ่ 바늘구멍 안으로 들어갈 수 있어요? จะสามารถเข้ารูเข็มเล็กๆได้ไหม 그만큼 부자가 천국 가는 게 힘들다는 거예요. หมายความว่าคนร่ำรวยค่ะการจะเข้าแผ่นดินสวรรค์สำหรับพวกเขาเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ยากมากๆยากขนาดนั้น 바늘 길에는 이거를 왜 이런 표현을 했냐? ทำไมถึงมาเปรียบเทียบเป็นลักษณะของรูเข็มเล็ก 그 예수님 시대의 그 성을 들어가려고 하면요. ๆ เพราะว่าในสมัยของพระเยซูนะคะถ้าเราจะต้องเข้าไปในกำแพงเมืองจะเข้าเมือง 낮에는 그 성문을 열어놨다가 ในช่วงเช้าเนี่ยค่ะจะมีการเปิดประตูเอาไว้ 저녁이 되면 그 대문을 닫는 거야. แต่พอตกค่ำปุ๊บจะปิดประตูใหญ่ 그리고 그 대문 옆에 아주 조그만 문을 만들어놨어요. แล้วมันจะมีประตูเล็กๆค่ะที่เขาสร้างไว้ข้างๆกับประตูใหญ่แบบเล็กๆเล็กมาก 그 짐을 메고 오고 물건을 갖고 오는 사람들이 들어가려면 ๆถ้าคนที่มาพร้อมกับสิ่งของเวลาเอาสัมภาระเอาอะไรมาด้วย ถ้าต้องการจะเข้าไป 낙타도 들어갈 수 없고 짐도 들어갈 수가 없어요. ในเวลาแบบนั้นนะคะทั้งอูฐหรือว่าของที่เขาเอามาเนี่ยจะไม่สามารถเข้าประตูนั้นได้ 사람만 겨우 들어가는 거예요. มีเพียงแค่มนุษย์หรือว่าคนเท่านั้นที่จะเข้ารูแบบเล็กๆนั้นได้ 그리고 그 짐은 그 다음 날에 가져가는 거예요. แล้วของที่อยู่ข้างนอกเขาจะต้องมาเอาในอีกวันหนึ่ง 그걸 비유 삼아서 한 얘기라고. ซึ่งพระเยซูก็เลยเอาเปรียบเรื่องนี้แหละไปเปรียบเกี่ยวกับการเข้ารูข็ม 그럼 부자는 그럼 천국에 갈 수 없다는 얘기냐? นั้นถามว่าฉะนั้นคนร่ำรวยเนี่ยไม่มีสิทธิ์เข้าสวรรค์เหรอ 아니죠. ไม่ใช่ 내가 부자 된 게 하나님 때문에 부자 된 거고. ถ้าเรารู้ว่าเราร่ำรวยเพราะว่าพระเจ้า 그렇기 때문에 얼마든지 내가 하나님 앞에 이 부자 된 이걸 다 내려놓을 수 있는 자는 갈 수 있는 거죠. แล้วก็รู้ว่าไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเป็นเพราะพระเจ้าแล้วเราสามารถวางความร่ำรวยทุกอย่างของเราลงได้ เพราะพระเจ้าคนเหล่านี้แหละถึงจะสามารถเข้าแผ่นดินสวรรค์ได้ 여러분 베드로와 요한이 เปโตรกับยอห์นทุกท่าน 사도행전 3장에 성전 미문 앞에 있는 안진뱅이한테 뭐라고 얘기했죠? ในพระธรรมยอห์นบทที่ 3 ที่เปโตรกับยอห์นเนี่ยไปเจอกับคนที่เป็นคนง่อยอยู่หน้าประตูวิหาร 내게 금과 은은 없다. เขาบอกว่าเราเงินและทองเราไม่มี 내가 가진 거 내게 주노니 แต่สิ่งที่เรามีเราจะให้ท่าน 나사렛 예수 그리스도 이름으로 일어나 걸으라. ว่าจงลุกขึ้นเดินเถิดในพระนามของพระเยซูชาวนาซาเรต 맞아요. 베드로와 요한한테 있든지 없든지가 없다고 자기네 인정했어요. ฉะนั้นแน่นอนสำหรับเปโตรและยอห์นนะคะจะมีหรือไม่มีไม่รู้แต่เขายอมรับแล้วว่าเขาน่ะไม่มี 그래서 가진 거 예수 그리스도 이름으로 일어나 걸으라 ฉะ 그랬어요. นั้นสิ่งที่เขามีเขาสั่งเลยว่าในพระนามของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตจงลุกขึ้นเดินเถิด 그럼 여러분 질문 하나 해야 งั้น 돼요. เราเองก็ต้องถามกับตัวเองสักครั้งหนึ่ง 없을 때는 ตอนที่เราไม่มี 예수 그리스도만 믿고 예수 그리스도만 의지하니까 예수 그리스도 이름으로 되는데 เราสามารถที่จะเชื่อพระเยซูคริสต์ได้ยึดในพระนามของพระเยซูคริสต์ได้ 그 어느 날 하나님이 그 믿음을 따라서 물질을 줬을 때 แล้ววันหนึ่งพระเจ้าเห็นความเชื่อของเรา แล้วพระเจ้ามอบทรัพย์สมบัติให้กับเรา 내가 금과 은이 없을 때가 아니라 이제 금과 은이 있어요. อันนี้อาจจะไม่ใช่ตอนที่เราเงินและทองไม่มีละแต่เป็นช่วงที่เรามีละช่วงนี้เรามีเงินแล้วเรามีทอง 그때도 ในเวลาแบบนั้น 예수 그리스도 나사렛 예수 그리스도 이름이라 할 수 있느냐 เรา 이거예요. ยังคงสามารถทำการพูดถึงนามของพระเยซูชาวนาซาเรตได้อยู่ไหม 그게 될 수 있는 사람한테는 คนที่ทำได้ 얼마든지 줄 수 있고 พระเจ้าจะให้ทุกเมื่อไม่ว่าเมื่อไหร่พระองค์ให้ได้ 그 사람들은 부자지만 천국 갈 수 있는 거죠. คนนั้นเป็นคนร่ำรวยก็จริง แต่เป็นคนร่ำรวยที่เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ได้
그걸 여러분들이 이해를 하셔야 되는 ขอให้ 거예요. ทุกท่านเข้าใจในเรื่องนี้ 그랬을 때 결론적으로 제자들의 질문이 뭐죠? งั้นในบทสรุปอะคำถามของเหล่าสาวกคืออะไร 제자들이 질문을 했어요. เหล่าสาวกก็ได้ถามกับพระเยซู 누가 구원을 얻습니까? บอกว่าแล้วใครจะได้รับความรอด 여러분 누가 구원 얻습니까? ถ้าอย่างนั้นใครจะรอดได้ 여러분 누가 구원을 얻느냐는 얘기는 뭐죠? การที่ถามว่าใครจะสามารถรอดได้หมายความว่ายังไง 누가 구원을 얻느냐는 얘기는 누군가 구원을 줘야 된다는 거잖아요. หมายความว่าใครจะต้องรับความรอดหมายความว่าจะต้องให้ความรอดกับใคร 그 구원은요 นั่นความรอด 하나님께 있는 것을 믿는 게 믿음이에요. การที่เราเชื่อนะคะว่าความรอดนั้นมีอยู่ในพระเจ้านั่นคือการเชื่อ 구원 얻을 수 있는 자격이 뭐냐? แล้วคุณสมบัติที่เราจะรอดได้คืออะไร 아, 이 구원이 하나님과 하나님이 보내신 그리스도 안에 있는 คือ 거구나. การที่เรารู้แล้วว่าอ๋อความรอดเนี่ยมีอยู่ในพระเจ้าและอยู่ในพระคริสต์ผู้ที่พระเจ้าส่งมา 사람은 할 수 없는 거구나. ความเป็นมนุษย์ด้วยมนุษย์เนี่ยทำไม่ได้ 왜 사람이 할 수 없죠? แล้วทำไมมนุษย์ถึงทำไม่ได้ 모든 사람이 죄인이기 เพราะว่ามนุษย์ 때문에 ทุกคนเป็นคนบาป 죄인인 사람으로부터 시작되는 게 구원이 아니구나. เพราะว่าความรอดที่เริ่มต้นจากมนุษย์ที่บาปนั้นไม่ใช่ความรอด 오직 구원은 하나님과 하나님이 보내신 그리스도 안에 있는 거구나. เพราะว่าความรอดเดียวนั้นคือความรอดที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์ผู้ที่พระเจ้าทรงส่งมาและมีอยู่ในพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้น 그런 자가 구원을 얻을 수 있는 คนที่ 거예요. เชื่อแบบนี้คือคนที่จะสามารถรับความรอดได้ 그랬을 때 베드로가요. แล้วเปโตร 대답과 질문을 했어요. ก็ได้ทำการตอบนะคะได้ทำการถามและตอบ 우리가 모든 것을 버리고 ว่าถ้าอย่างนั้นให้ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง 주를 따랐다. ตอนเนี้ยเราสละสิ่งสารพัดและตามพระองค์มาแล้ว 맞는 말이죠. 제자들이 모든 걸 다 버리고 แน่ 왔으니까. นอนในมุมของสาวกถูกต้องเขาสละทุกอย่างทุกสิ่งของเขาแล้วติดตามพระเยซู 베드로가 배와 그물을 집어 던지고 예수님을 쫓아갔으니까 모든 걸 다 버린 거지요. เปโตรทิ้งอวนนะคะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างของเขาแล้วก็ติดตามพระเยซูคริสต์มาแล้ว 우리가 모든 것을 버리고 주를 따랐는데 그럼 우리가 무엇을 얻을 수 있냐는 거예요. เปโตรก็เลยทูลถามพระองค์ว่า ตอนเนี้ยข้าพระองค์สละสิ่งสารพัดของข้าพระองค์แล้วตามพระองค์มาแล้ว แล้วพวกข้าพระองค์จะได้อะไรบ้าง 그랬더니 예수님이 대답하시고 แล้วหลังจากนั้นพระเยซูคริสต์ก็ถามตอบค่ะ 선포하신 거야. พระองค์ทั้งตอบและเป่าประกาศให้กับเขา 그 내용이 뭐죠? เนื้อหานั่นคืออะไร 새로운 세상이에요. พูดถึงโลกใหม่ค่ะโลกใหม่ 베드로는 모든 것을 버리고 เปโตรสละทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว 쫓았다랬는데 แล้วตามพระองค์มาแล้ว 거기에 대한 그러면서 무엇을 얻을 수 있냐고 물어봤는데 예수님의 대답은 เขาก็ถามว่าแล้วข้าพระองค์จะได้อะไร พระเยซูก็ตอบ 새로운 세상이 있다는 거예요. คำตอบของพระองค์เกี่ยวกับเรื่องของโลกใหม่ค่ะโลกใหม่ 새로운 세상이 뭐야? แล้วโลกใหม่คืออะไร 새로운 세상이 천국이에요, โลก 여러분. ใหม่นั่นก็คือแผ่นดินสวรรค์ 그 새로운 세상에서 새롭게 시작이 된다는 거예요. หมายความว่าในโลกใหม่นะที่นั่นเราจะเริ่มต้นใหม่ 그 새롭게 시작될 때 예수님 어디에 계시냐? 하늘 보좌에 계신다는 거예요. แล้วณที่นั่นพระเยซูคริสต์จะอยู่ที่ไหนประทับบนบัลลังก์พระที่นั่งของพระองค์ 그리고 모든 것을 버리고 예수님을 따랐던 너희들은 แล้วพวกท่านที่ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตามพระเยซู 열두 제자를 향해서 말씀하신 พ 거죠. ระองค์กำลังตรัดนะคะต่อสาวก12คนของพระองค์ 열두 보좌에 앉아서 ว่าก็จะได้นั่งบนบัลลังก์12ที่ 이스라엘 열두 지파를 และ 심판하시는 พิ 거예요. พากษาชนอิสราเอล12เผ่า 그러면서 뭐라 했습니까? แล้วพระองค์ตรัสอะไรอีก 그런 데 있어서 예수 이름을 위하여 แล้วใครที่ทำตามใครกระทำเพื่อเห็นแก่พระนามของพระเยซู 집가 형제 자매 ทุกคนที่สละบ้านพี่น้องชายหญิงบิดามารดา 부모와 전토를 벌인 자는 บุตรไล่นา 이 땅에서 여러 배를 받고 영생을 상속받는다 그랬어요. คนนั้นจะได้ผล100 เท่าและได้ชีวิตนิรันดร์ในโลกนี้ 그건 이거는 이해가 되는 게 아니에요. 믿어야 되는 เรื่องนี้ 거예요. ไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาทำความเข้าใจ แต่เป็นเรื่องที่เราจะต้องเชื่อ 여러분 어느 부자가요? มีคนรวยนะคะอยู่คนหนึ่ง 자기 아들을 데리고 เขาพาลูกชายของเขา 자기가 부자니까 เนื่องจากเขาเป็นคนรวย 아들을 데리고 เขาก็พาลูก 가난한 사람들의 삶을 보여주겠다고 시골로 데려갔어요. ไปที่ชนบทเพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยได้เห็นชีวิตของคนที่เขายากจน 그리고 다 보여주고 나서 แล้วหลังจากที่เขาพาลูกไปเห็นมาทั้งหมดละ 아들한테 물어본 거예요. เขาก็ถามกับลูกชายของเขา 아들아, ว่าลูก 이제 네가 가난한 사람들의 삶을 보지 않았냐? ว่าได้เห็นแล้วใช่ไหมชีวิตของคนที่เขายากจน 그 본 네 소감을 얘기해달라. งั้นให้พูดความรู้สึกหน่อย ที่พอได้เห็นแล้วลูกเนี่ยรู้สึกยังไง 그러니까 아들이 얘기했어요. ลูกชายก็เลยพูดออกมา 아버지, ว่าพ่อ
우리 집에는 개가 한 마리 있는데 ว่าบ้านของเราเนี่ยมีสุนัขอยู่ตัวหนึ่ง 저 가난한 집에 가보니까 개가 6마리나 되네요. แล้วพอไปบ้านที่คนที่ยากจนเนี่ยเห็นว่าเขามีสุนัขอยู่ประมาณ5ตัว 우리는 수영장이 마당에 있는데 แล้วก็บอกว่าเราเนี่ยมีสระว่ายน้ำอยู่ที่ลาน 저기는 개울이 흐르네요. 물이 흐르네요. 시냇물이. แต่ว่าเขาเนี่ยมีคลองน้ำมีน้ำไหล 무슨 얘기인지 알겠어요? เราพอเข้าใจไหมว่าหมายความว่ายังไง 우리는 정원에 그 마당에 보니까 전등 LTE 좋은 게 있는데 ก็ที่บ้านเราที่ลานบ้านเราเนี่ยมันมีไฟดีๆอยู่ 저들은 แต่พวกเขา 하늘에 별이 총총하네요. เขามีไฟที่มาจากดวงดาวที่มันส่องสว่าง 아 우리는 พวกเราเนี่ย 집이 작은데 บ้านเราเล็ก 저 사람은 집이 끝이 안 보이네요. แต่บ้านพวกเขาเนี่ยบอกว่าอยู่ไม่มีที่สิ้นสุดเลย 우린 집안에 무슨 일이 생기면 우리 하인들이 도와주는데 เวลาที่เรามีเรื่องอะไรคนที่เขาเป็นคนรับใช้ก็จะคอยมาช่วย 저 사람들은 다른 사람들 옆에 동네 사람들이 와서 도와주네요. แต่ว่าผู้คนเหล่านี้เวลามีปัญหาอะไรคนรอบข้างคนในหมู่บ้านก็จะมาช่วยกัน 우리 집은 บ้านของเรา 담이 높 집이 커서 담으로 이렇게 다 둘러싸여 있는데 บ้านเรามีกำแพงที่คอยล้อมรอบแบบกั้นสวน 저 사람네 집은 담이 아니라 친구들로 사람들로 둘러싸여 있네요. แต่บ้านของพวกเขาไม่มีกำแพงกลายเป็นว่าล้อมรอบด้วยเพื่อนบ้านหมดเลย 그러면서 마지막으로 아버지한테 한 말이 แล้ 뭐냐? วคำสุดท้ายค่ะที่เขาพูดกับพ่อ 아버지 감사해요. ว่าพ่อขอบคุณครับ 우리가 가난한 것을 깨닫게 해줘서. ที่ทำให้เราตระหนักในความยากจน 맞아요? ความยากจนของเราเขาพูดแบบนี้นะคะ 어떻게 보느냐예요. มันขึ้นอยู่ว่ามองยังไง 여러분 우주선을 타고 우주로 두 사람이 갔어요. มีคนที่ไปอวกาศนะคะแบบ2คนขึ้นไป 한 사람이 얘기했어요. แล้วก็คนคนหนึ่งพูดแบบนี้ 여기 왔는데도 하나님이 안 보이네. ว่ามาที่นี่ก็ยังมองไม่เห็นพระเจ้าเลย 또 한 사람이 얘기했어요. กับอีกคนหนึ่งพูดเหมือนกัน 그 우주에서 지구를 바라보면서 ว่าพอเห็นบ้านต่างๆที่อยู่ในอวกาศ 와 하나님이 지으신 세계 เห็นโลกนะคะที่มองลงมาจากอวกาศ แล้วก็บอกว่าโลกที่พระเจ้าสร้าง 너무너무 아름답다고. งดงามมากๆเลย 똑같이 우주에 가서 ทั้งที่ขึ้นไปในอวกาศเหมือนกัน 본 게 다른 거예요. สิ่งที่พวกเขาเห็นกับแตกต่างกัน 똑같은 상황, 똑같은 환경 속에서 อยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกัน อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน 여러분 누가 진짜 부자고 누가 진짜 가난한지 여러분 분별할 수 งั้น 있어야지요. เรื่องเมื่อกี้ขอให้เราทำความเข้าใจและแยกแยะให้ได้ว่าใครกันที่เป็นคนยากจนแล้วใครกันคือคนร่ำรวยจริง 누가 진짜 복을 받는 건지 누가 가짜 복을 받은지 여러분 분별할 수 ๆเราต้องสา 있어야지요. มารถแยกแยะได้ว่าใครคือคนที่ได้รับพระพรแท้และใครคือคนที่ได้รับพระพรปลอม 여러분이 설교를 들으면은요. เมื่อเราทุกคนได้ฟังคำเทศนา 여러분 설교 들은 증거가 나타나야 돼요. มันจะต้องมีหลักฐานที่เราฟังคำเทศนาแล้วเนี่ยเกิดขึ้น 그게 뭐냐? นั่นคืออะไร 여러분들이 들으면 고민이 돼야 돼요. นั่นก็คือการเมื่อเราฟังไปแล้วค่ะเราจะต้องมาแบบว่าคิด 아 이게 뭐지? ว่าที่เราฟังมาแล้วสิ่งเหล่านี้มันคืออะไร 그래서 여러분 회개할 것은 회개하게 되고 แล้วเราก็จะรู้ถึงสิ่งที่เราจะต้องกลับใจต่อพระเจ้าจริง 그걸 통해서 여러분 새롭게 시작하는 ๆแล้ว 거예요. ผ่านทางเรื่องราวเหล่านี้แหละเราถึงจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้จริง 그게 여러분들이 설교를 들은 ๆ 증거예요. นี่คือหลักฐานที่บอกว่าเราฟังคำเทศนาแล้วจริง 말씀을 들은 증거라고요. ๆ เป็นหลักฐานที่ยืนยันจริง ๆ แล้วว่าเราเนี่ยได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าแล้ว 그래서 여러분 ฉะนั้นพวก 이 เรา 마지막이 뭐냐? สุดท้าย 성경에만 돼 있는 거예요. มีแค่อยู่ในพระคัมภีร์เท่านั้น 여러분 먼저 된 자가 나중되고 ที่บอกว่าแต่คนที่เป็นคนแรก 나중된 자 중에 จะกลับเป็นคนสุดท้าย 먼저 된 자가 และ 많으니라. คนสุดท้ายจะกลับไปเป็นคนแรก 여러분 세상은요 거의 먼저 된 자가 먼저 돼요. ในโลกใบนี้ค่ะคนที่มาก่อนส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นคนแรกหมด 나중된 자는 나중으로 끝나요. แล้วคนที่เป็นคนสุดท้ายก็จะจบลงที่เขาเป็นคนสุดท้าย 근데 이 교회 안에는 แต่ในคริสตจักร 이 믿음 안에서 보면 ถ้าเราดูแบบในความเชื่อ 기도 속에서 보면요 ถ้าเราดูท่ามกลางการอธิษฐาน 먼저 된 자가 나중되고 나중된 자가 먼저 되는 경우가 너무 많아요. คนแรกอาจจะกลับเป็นคนสุดท้ายก็ได้ แล้วคนสุดท้ายอาจจะมาเป็นคนแรกก็ได้ มีหลายกรณีค่ะที่เกิดแบบนี้ขึ้น 믿은 지 20년 30년 됐는데 เชื่อมาแล้ว20 ปี 30 ปี 그 먼저 믿음 안에 있었던 거죠. นั่นก็แปลว่าเขาคนนี้อยู่ในความเชื่อมาก่อน 근데 어느 날 보니까 แต่อยู่มาวันหนึง
이제 믿은 지 6개월도 안 된 사람이 내 앞에 있는 것 같아. คนที่เขาเพิ่งเชื่อได้แค่6 เดือนเองกลับกลายเป็นว่าแซงหน้าเราไปแล้ว 여러분 그게 นี่ 교회예요. แหละคือคริสตจักรทุกท่าน 그게 นั่นคือ 믿음이에요. เรื่องของความเชื่อ 그게 기도예요, เรื่องการ 여러분. ให้ฐาน 얼마든지 먼저 된 자가 나중 될 수 있고 나중 된 자가 먼저 될 수 있는 곳이 คริสต 교회라니까요. จักรเป็นที่ที่ไม่ว่าเมื่อไหร่ค่ะคนแรกก็อาจจะเป็นคนสุดท้ายได้เสมอ และคนสุดท้ายอาจจะกลับมาเป็นคนแรกได้เสมอเช่นกัน 그래서 여러분 ฉะนั้นทุกท่าน 우리는 말씀을 따라서 말씀을 지키면서 살아야 되는 เราจะต้อง 거예요. เป็นคนที่ตามพระวจนะและใช้ชีวิตโดยการรักษาพระวจนะเหล่านี้ 먼저 된 자가 나중 되면 되겠어요? เราจากคนแรกจะให้กลายเป็นคนสุดท้ายได้ไหม 그건 자신을 위해서도 안 되는 거고 ถ้าเพื่อตัวเองแล้วแบบนี้ก็ไม่ได้ 자신의 후대들을 위해서도 안 되는 ถ้า 거고 เพื่อรุ่นหลังของเราเราจะเป็นแบบนี้ก็ไม่ได้ 믿지 않는 자들이 보는 관점에서도 그건 안 되는 거예요, แม้แต่ในมุม 사실. ของผู้ไม่เชื่อมองเราที่เป็นแบบนี้ก็ไม่ได้เช่นกัน 우리는 먼저 된 자로서 งั้นเราในฐานะที่เรามาเป็นคนแรก 나중 된 자를 끌고 가야 되는 เรา 사람들이라고요. เป็นบุคคลที่จะต้องนำคนที่เข้ามาทีหลังเนี่ยต้องนำพวกเขามา 그러기 위해서는 우리가 말씀을 지키는 자가 되는 거예요. และ 말씀 지키. เพื่อที่จะให้เรื่องนี้เกิดขึ้น เราถึงต้องเป็นคนที่รักษาพระวจนะคำของพระเจ้าไว้ 여러분 말씀을 지킨다는 게 뭐예요? อะไรคือการรักษาพระวจนะคำของพระเจ้า 여러분 우리 아파트나 이런 은행 같은 데 가면 그 얌 있잖아요, 얌. ก็ 지켜주잖아요. เวลาที่เราไปอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมคะหรือไม่ก็แบบธนาคารก็จะมีคนที่เป็นรปภเป็นยามที่เขาคอยเฝ้า 그 사람들이 지킨다는 게 뭘 지키는 거예요? พวกเขารักษาอะไรคะเขาเฝ้าอะไร 아무 피해가 안 가도록 เพื่อให้ไม่เกิดความเดือดร้อน 어떤 문제가 안 생기도록 เพื่อไม่ให้เกิด 지켜주는 ปัญหา 거잖아요. เขาเลยต้องเฝ้าอยู่แบบนั้น 우리가 말씀을 지킨다는 건 งั้น 뭐예요? การที่เรารักษาพระวจนะของพระเจ้าหมายความว่ายังไง 여러분 내가 나 때문에 말씀이 손해 보지 않는 หมาย 거예요. ความว่าเพราะเราขอให้ผ่านทางเราพระวจนะจะไม่ขาดทุน 내가 말씀을 지킴으로 โดยการที่เรารักษาพระวจนะนี้ 다른 사람들이 나를 보고 คนอื่นเมื่อเห็นเรา 말씀이 보이게 하는 거예요. ขอให้เขาได้เห็นในพระวจนะ 그래서 여러분 제가 언젠가 제가 말씀드린 적이 있어요. เหมือนอาจารย์น่าจะเคยพูดกับเรานะคะอยู่ครั้งหนึ่ง 제가 어느 날 이 말씀이 뭔지를 알고 난 다음부터 기도했다니까요. หลังจากที่อาจารย์เริ่มรู้จักกับพระวจนะแล้วนะคะอาจารย์ได้มีการอธิษฐานกับพระเจ้า 아 내가 뭘 잘하는 게 중요한 게 ว่า 아니구나. อ๋อการที่เราจะพยายามดีในเรื่องอื่นๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่สำคัญเลย 나 때문에 이 말씀이 손해 보지 않게. แต่อย่างน้อยขอให้เพราะเราพระวจนะจะไม่ขาดทุนเถอะ 나 때문에 이 말씀이 선포되는 교회가 손해 보지 않게만 하자. ขอเพียงแค่เพราะเราคริสตจักรที่มีการเป่าประกาศพระวจนะเหล่านี้จะไม่ขาดทุน 그게 내 기도 นี่ 제목이었었다니까요. เคยเป็นหัวข้ออธิษฐานของอาจารย์เอง 여러분 우리가 말씀을 지키려고 우리 중심만 확실히 하면 นั้น 된다니까요. ในเรื่องของการรักษาพระวจนะขอเพียงแค่เรามีศูนย์กลางใจของเราค่ะที่มันมั่นคงแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว 그래서 우리가 งั้นพวกเรา 이 말씀을 지키려고 하면 ถ้าเราตั้งใจที่จะรักษาพระวจนะ 우리의 ของพระเจ้า 중심을 갖다 바치면 ถ้าเราถวายศูนย์กลางจิตใจที่ว่าอยากจะรักษาพระวจนะของพระเจ้าไว้ 우리 마음이 옥토가 되는 거예요. ใจของเราค่ะจะกลายเป็นดินดี 그럼 여러분 옥토가 되면 แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นดินดีแล้วทุกท่าน 여러분들이 뭘 하지 않았는데 30배, 60배, 100배의 결실을 맺는 ถึงแม้ว่า 거예요. เราจะไม่ได้ทำอะไรเลย แต่มันจะเกิดผลเป็น30 เท่า 60 เท่าและ100 เท่าแน่นอน 근데 여러분들이 옥토가 안 되면 แต่ถ้าเกิดว่าใจเรามันไม่เป็นดินดี 여러분 옥토가 안 되면 어쩔 수 없어요. ถ้ามันไม่เป็นดินดีมันทำอะไรไม่ได้ทุกท่าน 여러분들의 마음밭은 가시밭길이 되는 거예요. ใจของเรามันจะกลายเป็นใจที่เต็มไปด้วยหนามทันที ถ้ามันไม่ใช่ดินดี 가시가 되고 มันจะกลายเป็นดินหนาม 더 중심이 안 돼 있으면 옥 ถ้าเป็นหนามแล้วก็สมมติศูนย์กลางใจไม่ได้อีก 자갈밭이 되고 ก็จะกลายเป็นดินหิน ดินที่ผสมไปด้วยหิน 마지막 가서는 길가가 ท้าย 됩니다. ก็จะกลายเป็นข้างทาง 여러분 우리의 시작이 뭐였죠? งั้นจุดเริ่มต้นของเราต้องเป็นยังไงคะ 예수님을 갖다 처음 만났을 때 ตอนที่เรารู้จักกับพระเยซูในตอนแรก 잘 모르니까 우린 길가밭이었어요. ในตอนแรกเรายังไม่ค่อยรู้อะไร เราก็เป็นเหมือนกับข้างทางนั่นแหละ 그러다 하나님의 은혜로 우리가 แต่ด้วย 자갈 พระคุณของพระ 밭이 되고 เจ้าเราก็เริ่มเติบโตขึ้น กลายมาเป็นดินที่มันมีหินปนมาบ้าง 더 은혜를 받다 보니까 우리가 แล้วพอยิ่งเราได้รับพระคุณมากขึ้นอีก 가시밭이 되고 ก็เริ่มมาเป็นหนาม 어느 날 하나님의 은혜로 옥토밭이 된 거예요. แล้วอยู่มาวันหนึ่งโดยพระคุณของพระเจ้าเรากลับกลายมาเป็นดินดี 이렇게 우리는 말씀을 따라가는 거예요. การที่เราตามแบบนี้แหละคือการที่เราตามพระวจนะของพระเจ้า 근데 그 말씀을 따라가지 않고 말씀을 지키지 않으면 ถ้าเราไม่ตามพระวจนะไม่รักษาพระวจนะ
우린 다시 반대 길로 สุดท้าย 간다니까. เราก็จะย้อนกลับมาสู่ทางเดิม 옥토밭이 가시밭으로 ดินดีมาเป็น 돌짝으로 น้ 길가로 ำมาเป็นดินที่ผสมกับหินแล้วสุดท้ายก็มาเป็นข้างทางเป็นดินข้างทาง 그 나중대자가 되는 거야. ท้ายที่สุดเราก็จะกลับกลายเป็นคนสุดท้าย 그 저와 여러분들이 한 사람이 쓰는 게 ฉะนั้นเราหนึ่งคน 그 한 사람 때문에 그 가정이 쓰고 가문이 쓰고 교회가 쓰는 ที่ลุ 거예요. กขึ้นได้แล้วผ่านทางหนึ่งคนนั่นแหละจะทำให้หนึ่งครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของเราคริสตจักรของเราหรือที่ที่เราอยู่ก็สามารถฟื้นขึ้นได้เช่นเดียวกัน 그래서 하나님은 งั้นพระเจ้า 여러분들이 옥토밭이 되기를 원하시는 ปราร 거예요. ถนาให้เราเป็นดินดี 여러분 성숙한 자녀의 특징이 뭔지 아세요? ลักษณะของลูกนะคะที่เติบโตที่โตแล้วเนี่ยเป็นยังไงรู้ไหม 부모가 원하는 자녀의 무엇을 어떤 자녀를 원하는 거예요? พ่อแม่ค่ะต้องการลูกแบบไหน ต้องการให้ลูกเป็นแบบไหน 성숙한 자녀를 원하죠. ต้องการให้ลูกเป็นเด็กที่โตแล้ว 성숙한 자녀는 แล้วเด็กที่โตแล้วคืออะไร 부모의 마음을 이해해 주는 사람이 성숙한 자녀예요. คนที่เป็นเด็กที่โตหรือลูกที่โตแล้วคือลูกที่เข้าใจพ่อแม่ รู้จักใจของพ่อแม่ 하나님 보시기에 성숙한 신앙인은 누구냐? งั้นคนที่มีความเชื่อที่พระเจ้าเห็นว่าเขาเป็นคนที่เติบโตแล้วคือใคร 하나님 입장에선 성숙한 신앙인은 하나님의 마음을 아는 คือ 자예요. คนที่รู้จักใจของพระเจ้านั่นเอง 그래서 여러분들이 ฉะนั้นเราทุกคน 하나님의 마음이 뭡니까? อะไรคือใจของพระเจ้า 하나님은 모든 사람을 천국으로 인도하기를 원하시는 พระเจ้า 거예요. ต้องการค่ะปรารถนาที่จะนำทุกคนอยู่แล้วเข้ามาในแผ่นดินสวรรค์ 그 일에 여러분들을 먼저 부르신 และ 거예요. เพื่อการงานเหล่านี้พระเจ้าเรียกพวกเราทุกคนมาก่อน 그 일에 하나님이 여러분들을 파트너로 삼으신 แล้ว 거예요. เรียกให้พวกเรามาเป็นพาร์ทเนอร์เนี่ยเป็นผู้ร่วมงานกับพระเจ้าในการงานเหล่านี้ 그 일을 함께 하자는 거예요. เพื่อที่จะทำงานเหล่านี้ร่วมกันกับเรา 이게 얼마나 영광스러운 ซึ่งมัน 일입니까? เป็นเรื่องที่น่าได้รับเกียรติแค่ไหนคะเป็นเกียรติ 그러기 위해서 แค่ไหน 너희가 먼저 옥토밭이 되라는 เพราะ 거예요. แบบนี้พระเจ้าถึงบอกกับเราว่าถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายก็จงเป็นดินดีก่อน 지금 길가밭이면 ถ้าตอนเนี้ยท่านเป็นดินที่อยู่ข้างทาง 말씀을 들으면서 우리가 빨리 เมื่อฟังพระวจนะแล้วรีบเปลี่ยน 돌짝밭으로 가시밭으로 해서 옥토밭으로 ขึ้นไปเป็น 올라오라는 ดิ 거예요. นที่ผสมหินไปเป็นหนามแล้วขึ้นไปจนถึงที่เราเป็นดินดี 하나님이 원하시는 건 이거예요. นี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการ 그래서 우리가 그 하나님이 원하시는 속으로 들어갈 때 นั้นเมื่อเราเข้าไปในที่ที่พระเจ้าต้องการ 하나님은 우리를 통해서 교회의 역사를 쓰시고 ผ่านทางเราพระเจ้าจะเขียนประวัติศาสตร์ของคริสตจักร 믿음의 역사를 쓰시고 พระเจ้าจะเขียนประวัติศาสตร์ของความเชื่อ 기도의 역사를 และพ 쓰시겠다는 ระเจ้าจะ 거예요. เขียนประวัติศาสตร์แห่งการอธิษฐานให้กับเรา 그럼 우리가 어떻게 하면 됩니까? นั้นเราจะต้องทำยังไง 순종하는 거예요, 순종. เชื่อฟังค่ะให้เราเชื่อฟัง 여러분 예배 드리고 ตอน 있잖아요. นี้เรากำลังถวายนมัสการอยู่ 얼마나 감사해요. เป็นเรื่องที่น่าขอบพระคุณแค่ไหน 근데 이 예배가 끝나는 게 아니라 순종된 예배. จะต้องให้การนมัสการไม่จบแค่การนมัสการ แต่ต้องเป็นการนมัสการที่เราเชื่อฟัง 그게 교회와 믿음과 기도의 역사를 쓰는 예배요. 그게 은혜요 นี่ 복이라니까요. ก็คือพระพรพระคุณนะคะที่พระเจ้าทรงมอบให้เป็นเครื่องจักรที่พระเจ้าจะเขียนประวัติศาสตร์เป็นประวัติศาสตร์แห่งความเชื่อแล้วก็ประวัติศาสตร์แห่งการอธิษฐานเกิดขึ้น 그래서 여러분 งั้นทุกท่าน 변화되시기 바랍니다. ขอให้เกิดการเปลี่ยนแปลง 내가 변화되어야 될 것이 무엇인지를 보고 변화만 되면 하나님은 우리에게 준비된 기회를 주시는 거예요. ขอให้เราเห็นนะคะถึงสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนแล้วเมื่อเราเปลี่ยนแล้วในเวลานั้นพระเจ้าจะมอบโอกาสให้กับเราเอง 중요한 것은 แต่สิ่งที่สำคัญ 저와 여러분들이 ก็คือพวกเราทุกคน 감사하게도 เป็นเรื่องที่น่าขอบพระคุณพระเจ้า 천국이라는 단어를 두고 말씀을 듣고 나눌 수 있다는 이것만 해도 감사한 거예요. เพียงแค่เราได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินสวรรค์ได้แบ่งปันแล้วก็ได้ฟังเนี่ยแหละแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวก็เป็นเรื่องที่น่าขอบพระคุณพระเจ้าอย่างมากแล้ว 그래서 천국은 누구의 것이냐? นั้นแผ่นดินสวรรค์จะเป็นของใคร 하나님이 우리를 선택해 주시고 부르시고 함께 해 주심에 감사하는 사람들 것이에요. เป็นของคนที่เขาขอบพระคุณในพระเจ้าที่พระเจ้าทรงอยู่ร่วมด้วยเรียกเขาแล้วก็อยู่ร่วมกับเขาคนเหล่านี้แหละ 이 말씀을 가지고 현장 가운데 승리하시는 저와 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. พรทุกท่านนะคะที่เราจะยึดพระเจ้านี้นะคะแล้วก็มีชัยชนะในทุ่งนาแล้วก็เป็นพยานในทุ่งนาทุกคน 하나님 감사합니다. ให้เราอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ 우리에게 말씀으로 인도해 주시니 ขอบพระคุณพระองค์ 감사합니다. ที่พระองค์ทรงนำเราด้วยพระชนะคำของพระองค์ 우리가 들은 말씀을 가지고 ขอให้เราถือครองพระชนะนี้ 이 말씀이 우리의 것이 되게 하여 เพื่อ 주시고 ให้พระชนะนี้กลายเป็นของเรา 우리의 것을 가지고 แล้วเราจะถือครองสิ่งที่เป็นของเรา 내가 살아나고 다른 사람을 살리는 증인된 삶이 되게 하여 กอบกู้ 주옵소서. ตัวเราเองแล้วก็กอบกู้ผู้คนอีกมากมายในฐานะพยานของพระองค์ 믿는 자 한 사람 때문에 เพราะผู้เชื่อหนึ่งคน
그 가정이 변화되고 가문이 변화되고 교회가 변화되는 증거를 ขอ 허락하여 ให้เกิดหลักฐานพ 주옵소서. ยานที่ครอบครัวสายตระกูลและคริสตจักรนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลง 천국의 소망을 가진 자로 믿음과 사랑으로 살아가는 우리의 삶이 되게 하여 ขอชีวิตของเราเป็น 주옵소서. ชีวิตที่ดำเนินอยู่โดยความเชื่อและความรักของพระเจ้าในฐานะผู้ที่มีความเชื่อในพระองค์ 예수 그리스도 이름으로 เราขอ 기도드립니다. ให้วันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน